ให้เวลาพักกันก่อนถอยหลังมาที่ก็ได้สายชาติเรียนแค่ว่าต้องล็อกกลางนะครับพี่จ๊ะอันนี้ก็โดนเลยสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรีรัตน์ มุขพิรินเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1วันนี้พวกหนูดีใจมากเลยค่ะ ที่พวกพี่ๆชมรมช่างไม้จิตอาสาได้มามอบโต๊ะรับประทานอาหารและมาประกอบโต๊ะรับประทานอาหารหนูตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนามแท่งขอขอบคุณพี่ๆจากชมรมช่างไม้จิตอาสาขอขอบคุณค่ะ